สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคือขยะในคลิปนี้เป็นถาดใส่อาหารนะครับเป็นถาดใส่อาหารสดก็คือซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปครับมันเป็นบรรจุภัณฑ์ของเขานะครับผมแล้วทีนี้พลาสติกตัวนี้มีเนื้อหนานะครับผมจึงเก็บมานำมารียูสทำการใช้เองนะครับติดตามชมกันนะครับจากถาดพลาสติกครับผม